ปิดแล้วครับพระอาจารย์ครับมาแล้วเจริญธรรมยามค่ำคืนเอาละอ๋อ10 โมงเจริญธรรมยาม10 โมงสาธุไม่มันเป็นตอนค่ำคืนของประเทศอเมริกา พวกเรานี่ไม่เข้าใจเลยค่ำคืนของฝั่งนู้นนะทักทายฝั่งนู้นก่อนค่ำคืนทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นค่ำแล้วเป็นไงสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเถียงไม่ได้เลยเนาะค่ำคืนทางฝั่งโน้นว่างั้นอ๋อเป็นสัจธรรมภาพเสียงโอเคครับโอเคพูดคุยกันเรื่องอะไรดีพระมโหสถวันก่อนได้อะไรนะดาบอัยสิทธิ์สาตาพรสาตาพรดาบอัยสิทธิ์นะบันทึกเรื่องราวของพระมโหสถเอาไว้นะเอาดาบมาถวายพระอาจารย์ดาบอัยสิทธิ์นะเรื่องราวของพระมโหสถเป็นพระมหาโพธิสัตว์นะที่บำเพ็ญเรื่องปัญญาบารมีนะก็เรื่องค่อนข้างยาวมากเลยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนใช่เรื่องยาวมากเรื่องพระมโหสถนี่คล้ายๆกับกันหาชาลีคล้ายๆกับเรื่องพระเวสสันดรท่านตัดชุลมุนเหมือนกันนะพระมหาโพธิสัตว์ก็จะผ่านแต่ละชาตินะตอนที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระมโหสถเนี่ยพระองค์ทรงใช้สติปัญญาตั้งแต่เล็กจนเลือกคู่นะจนไปรับใช้ราชการนะจนพาพระราชาจนปองดองกันทั่วอาณานิคมที่เขาเป็นสงครามกันอยู่คือแบบปัญญาพระองค์นี่คือแบบเกินมนุษย์ปกติเป็นมหาปัญญาผู้มีปัญญาใหญ่เกินจินตนาการแบบสุดยอดมากเลยปัญญาของอันนี้คือพระโพธิสัตว์นะแต่พระพุทธเจ้าเขาเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่ได้ฟังเรื่องพระโมโหสถเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านถามพระภิกษุกำลังพูดคุยอะไรกันอยู่เขาบอกว่าอัศจรรย์ปัญญาของพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นพระองค์ก็เลยตัดเรื่องไม่ได้มีแค่เราในชาตินี้เท่านั้นว่าอย่างนั้นเห็นไหมพระองค์พูดถึงเรื่องชาติก่อนที่เราได้เกิดเป็นพระโมโหสถท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องชาดกอดีตชาติของพระองค์นะลองฟังดูแล้วเราจะว่าภพชาตินี้มีหรือไม่มีนะภพชาติการบำเพ็ญของการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้านะพระเจ้า10 ชาตินะพระเจ้า500 ชาติเห็นไหมท่านเล่าให้ฟังนะจากพระภิกษุกำลังพูดคุยกันถ้าเล่านี้กลัวจะคาดเคลื่อนหรืออาจจะไม่แม่นยำหรืออาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะก็สรุปสั้นๆว่าท่านบำเพ็ญปัญญาบารมีเนี่ยอยากให้พวกเราได้ศึกษาดูด้วยตัวเองนะคือมุมมองของท่านนี่คือแก้ไขปัญหาตั้งแต่เด็กจน
เติบโตจนเลือกคู่นะจนเลือกคู่ครองนะจนรับใช้ราชการก็จากศัตรูกลายเป็นมิตรหมดเลยนะเรื่องนี้เกิดขึ้นจากความฝันตอนแรกนะฝันพระราชาเนี่ยพระราชานี่ฝันว่ามีเพลิงมีกองไฟอยู่สี่มุมเมืองนะแล้วก็มีแสงเล็กๆเหมือนแสงหิ่งห้อยนะอยู่ตรงกลางนะแต่ว่าแสงเล็กๆของหิ่งห้อยนั้นกลบแสงทุกแสงเลยนะก็เลยไปให้โหนพยากรณ์โหนพยากรณ์ก็เลยบอกว่าจะมีบัณฑิตเกิดขึ้นอีกหนึ่งนะซึ่งปัญญาของบัณฑิตพวกนี้จะกบปัญญาของบัณฑิตทั้งสี่ว่าอย่างนั้นแต่แบบมีบัณฑิตใหม่เกิดขึ้นเป็นบัณฑิตคนที่ห้าในเมืองนะพอพยากรณ์เสร็จก็ไปเฝ้าดูก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งนะแล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับยาในมือมีแท่งยาในมือนะก็ให้แม่ก็ไปรักษาคนทั่วเมืองหายนะก็เลยได้ชื่อว่ามโหสถก็คือเหมือนเป็นผู้ที่มียามาด้วยอะไรเนี่ยนะมียาสามารถรักษาคนเป็นยาเทวดานะในละแวกนั้นก็เกิดมาพร้อมกับท่านเนี่ยมีบริวาร 1,000 คนในวัยเดียวกันนะเกิดขึ้นมานี่คือเป็นบริวารเลย 1,000 คนเกิดในตระกูลของเศรษฐีนะเติบโตก็พอรู้ความก็เป็นผู้นำของเด็กใช่วิ่งเร็วมากแข็งแรงมากวิ่งเร็วมากสติปัญญาดีมากนะไล่เหยี่ยวทันวิ่งไล่เหยี่ยวตกใจจนคายเหยื่อคายเนื้อนะก็ว่าโอ้เด็กที่ไหนจะวิ่งเร็วขนาดนั้นไม่มีใครวิ่งขนาดนั้นหรอกว่าอย่างนั้นนะบัณฑิตทั้งสี่ก็กลัวว่าเด็กเนี่ยจะมากบรัศมีตัวเองดูก่อนพระราชาอย่าพึ่งอะไรดูก่อนดูเหตุการณ์ไปก่อนอย่างเงี้ยนะสักพักหนึ่งก็นั่งเล่นกันก็เห็นคนผ่านไปผ่านมาก็เลยเก็บเงินคนละ1 กหาปณะกับเพื่อนๆทั้ง1,000 คนได้เงินมาสร้างศาลานะสร้างศาลาให้คนที่เดินทางไกลเขาบอกเอ้ยเด็กเท่านี้มีความคิดแบบนี้ได้ยังไงอย่างนั้นใจเย็นก่อนพระราชา แค่สร้างศาลาใครก็สร้างได้ เดี๋ยวขอโทษนะคะท่านอาจารย์มโหสถนี้เป็นลูกชาวบ้านหรือเป็นลูกของ ลูกเศรษฐี โอ้ลูกเศรษฐีค่ะเป็นลูกเศรษฐีนะเป็นลูกเศรษฐีแล้วก็มีบริวารที่เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ย1,000 คนนะก็เล่นโดยกันไปไหนก็จะแบบแกจะเป็นหัวหน้าเขานะใครก็ทำได้ว่าอย่างนั้นสร้างศาลาบัณฑิตบอกใจเย็นก่อนพระราชานะใครก็สร้างศาลาได้ดูไปก่อนว่าอย่างนั้นนะจนเขามีเรื่องกันหลายเรื่องนะเรื่องมันยาวมากนะจนแบบทะเลาะกันจนว่าความอ่ะเอาเด็กไปตัดสินความอ่ะนะโดนขโมยวัวอย่างเงี้ยนะคนหนึ่งเลี้ยงวัวอีกคนหนึ่งมาจูงวัวไปก็ขโมยวัวนะต้องไปให้มโหสถช่วยตัดสินน่ะใครเป็นเจ้าของวัวว่าอย่างนั้นนะมโหสถก็เลยถามว่าท่านเป็นเจ้าของวัวท่านเอาอะไรให้วัวกินบอกข้าวไปถามอีกคนหนึ่งท่านเป็นวัวท่านเป็นเจ้าของวัวท่านเอาอะไรให้วัวกินว่าอย่างนั้นผมเป็นคนยากจนว่าอย่างนั้นผมให้กินแต่หญ้าว่าอย่างนั้นบอกเอาข้าวให้กินพระมโหสถก็เลยปรุงยาให้วัวอ้วกอ้วกออกมามีแต่หญ้าก็เลยรู้ว่าใครเป็นโจรพอจับจนได้ก็บอกให้กลับตัวนะว่าอย่างนั้นก็กลับก็กลัวชื่อเสียงนี่แบบเรื่องลือไปเลยนะเรื่องลือไปเลยขนาดสร้อยคอทองคำอ่ะสร้อยคอเนี่ยขโมยกันยังรู้เลยว่าใครเอาไปนะเขาจะมีวิธีการรักษาสร้อยคอทองคำนะตระกูลเนี่ยเขาจะเอาน้ำหอมของชนิดนี้เคลือบอะไรเงี้ยนะท่าน
เป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำท่านว่าท่านเอาอะไรทาสร้อยว่าอย่างนั้นของท่านเอาอะไรทาโอ้เราเป็นคนยากจนใช้น้ำมันของดอกไม้ชนิดนี้ทาอันนี้ก็พอเอาไปแช่น้ำ ค่ะ น้ำมันนั้นก็ลอยขึ้นมา แล้วก็ตรวจน้ำมันก็ปรากฏว่าจับผู้ร้ายได้นะมีครั้งหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์เรื่องลือไปเลยก็คือ ขโมยลูก อืม ขโมยลูกขโมยเด็ก ค่ะ แม่กำลัง คลอดใหม่ เด็กแบบกำลังโตแล้วมียักษ์ ๆอ๋อ แปลงกายมาจะมาขโมยเอาเด็กไปนะก็ดึงยื้อแย่งกัน คนก็มามุงดูกันก็โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องให้มโหสถช่วยตัดสินความว่าอย่างนั้น ค่ะ นะมโหสถก็เลยดูสถานการณ์แล้วก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะให้จับกันแขนคนละข้าง ค่ะ นะใครแย่งได้คนนั้น เอาไป เป็นแม่ของลูกนะก็ดึงกันไปดึงกันมา แม่ตัวจริงเห็นลูกร้องไห้ ก็เลยปล่อยมือนะพอปล่อยมือเสร็จปุ๊บฮ่าลูกข้าบอกแล้วอย่างนั้น ลูกข้าบอกแล้ว ลูกต้องเป็นของข้าว่าอย่างนั้นนะมโหสถก็เลยถามประชาชนที่เข้ามามุงตัดสินความ เจ้าว่าในความเป็นแม่เนี่ย จะทนเห็นลูกทุกข์ได้ไหมว่าอย่างนั้น ค่ะ แปลว่า คนที่เป็นแม่ตัวจริงคือคนที่ปล่อยมือว่าอย่างนั้นเขาก็เลยแบบคึก ค่ะ จับได้เอาอย่างนั้นกำลังจะลุมประชาทันยักษ์นะพระองค์เสด็จก็บอกว่า ให้เขาแก้ตัวปรับปรุงตัว ค่ะ นะหลายต่อหลายคดีความจนพระราชาเนี่ยแบบอดไม่ไหวนะแบบไม่เอาเข้าวังสักที นะพราหมณ์ทั้งสี่ก็ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นเย็นก่อนนะกลัวนะยังเด็กอยู่นะจนไปทะเลาะกันเรื่องนะจนพาเข้าไปคือเหมือนกับท่านเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เราดูนะ ค่ะ ท่านรู้เหตุการณ์เรื่องนะคือท่านรู้ว่าอุปนิสัยรู้คน ค่ะ นะรู้การรู้สถานการณ์คือแบบขาดหมดเลย ค่ะ นะการแบบทดลองสติปัญญาที่พระราชาลองก็แบบโอเวอร์มากนะท่านก็แก้ไขปัญหาได้มาตลอดเลย จนสุดท้ายก็ได้ไปรับใช้พระราชาอยู่ในวัง ค่ะ นะขณะจะให้ไปในวังก็มีอุบายแบบพิสดาร พระราชาเหรอฮะ พระราชา อ๋อ ลองปัญญาลองกันตลอดลองของกันตลอด ค่ะ นะตอนไปจีบสาวก็ลองของกันตลอดนะ ค่ะ นะพออายุครบ16อยากให้แต่งงานยังไงนะ 66 อายุ16 16 อายุ 16 16ค่ะ นะอยากให้แต่งงานก็ไปเลือกคู่ครองเอง ค่ะ นะไปเลือกคู่ครองก็ไปปลอมตัวเป็นคนชุนผ้า เป็นคนแบบเกี่ยวกับผ้าเงี้ยนะ ค่ะ ก็ไป คนที่เป็นคู่ครองก็สติปัญญารับกันคือไม่พูดกันแบบตรงๆ พูดกันแบบลึกลับซับซ้อนแบบคนฟังนี่แบบโอ้โห ช็อต ถ้าอาจารย์ยกหน่อยนะตัวอย่าง เหมือนกับว่า พ่อเธอทำนาที่ไหนทำนาที่คนไปแล้วไม่กลับ นั่น พระองค์ทรงก็เลยว่า ที่ป่าช้าหรือ ค่ะ แบบเป็นอุบายแล้วก็ตอบกันได้ไงนะ ค่ะ ถามกันแล้วก็ตอบกันได้ ถามกันแล้วก็ตอบกันได้ไงถามแบบไม่บอกกันตรงๆไงนะ ค่ะ ถ้าไปทำนาอยู่สถานที่ที่คนไปไม่กลับอะไรประมาณเนี้ยเขาก็รู้ความหมายของกันและกันอย่างเงี้ยนะ ค่ะ จนได้เข้าไปอยู่ในบ้าน แล้วตกลงใช่ป่าช้าไหมคะ ก็ใช่ ค่ะ ก็ใช่ป่าช้ามันมีหลายคำถามอยู่ ค่ะ แต่สติปัญญาเราอะไม่ถึงท่าน ค่ะ เยอะอะแบบโอ้เกินไปแล้วแล้วว่าชีวิตแบบชุลมุนมากเลยอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ให้ต้มข้าวไปให้พระราชาอย่างเงี้ย ค่ะ ให้ต้มข้าวไปให้พระราชา ไม่ให้ใช้ไฟธรรมดา ไม่ให้ใช้ฟืนธรรมดา ไม่ให้ใช้ทางธรรมดา ไม่ให้ใช้หม้อธรรมดา โอ้ ค่ะ นะเอาไฟแบบนี้สีเอาว่างั้นสีไฟเอา เวลาเอาไปส่งก็ต้องเดินซิกแซก
ยิ่งกว่าศรีถนนชัยอีกนะ โอ้โหแบบโอ้ชีวิตนี่แบบ สีนี่ไม่เทียบเลยนะฮะ ใช่อ่ะแบบโอ้แบบซึบลึกลับซับซ้อนมากแบบท่านก็แก้ไขปัญหาท่านได้อ่ะ พระราชาก็ต้องยอมท่านนะแบบ ค่ะ โอ้โหแบบ พออะไรที่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะให้ไปเอาสระโบกธรณีมาไว้ในเมืองอย่างเงี้ยนะ ค่ะ อยากได้สระโบกธรณีมาไว้ในเมืองว่าอย่างนั้นนะบอกอุบายให้ประชาชนเนี่ยมัดเชือกไว้ที่เอวนะพวกที่อยู่ด้วยกันนะ ค่ะ แล้วก็พากันลากแต่ว่าเอามาไม่ได้ไง ก็เลยบอกกับพระราชาว่า เนี่ยลากมาแล้วเขาเห็นป้อมปราการเห็นพระราชาเห็นทหารสะก็เลยไม่ยอมมาก็เลยอยู่ที่เดิมมาอย่างนั้นก็เลยบอกต้องขอให้พระราชาช่วยล่อหน่อยว่าอย่างนั้น ค่ะ โอ้ยเราไม่เคยเอาสระโบกธรณีมาไว้ในเมืองหรอกจะบ้าหรือไงว่าอย่างนั้นโอ้ยถ้าพระองค์ทำไม่ได้ก็ผมจะทำได้ยังไงครับว่าอย่างนั้น พระราชาก็โอเค ยอม แบบย้อนเลยนี่นะ ค่ะ ทำไม่ได้หรอกผมจะทำได้ยังไงอย่างนั้นขนาดพระราชายังทำไม่ได้เลยแล้วผมจะทำได้ยังไงอย่างนั้นนะ ค่ะ แล้วก็กลับไปเอามาไม่ได้นะแบบโอ้แก้ไขปัญหากันแบบนะขนาดโดนรอบสังหารนะพระราชาก็ยังไม่แข็งแรงไงเหมือนกับเชื่อคนง่ายอย่างเงี้ยนะ ค่ะ รอบสังหารโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะถ้าไปบอกตอนนี้พระราชาก็ยังไม่เชื่อก็เลยหนีไปอย่างเงี้ยนะหนีไปวางแผนก็ถ้าหนีไปอยู่แบบนั้นก็จะถูกจับได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะก็ไปอยู่แบบคนธรรมดาจะให้พระองค์ไม่ต้องเข้าใจผิดว่าเราไปซ่องสุมกำลังพลก็ไปเป็นนายปั้นหม้ออะไรเงี้ยนะ ค่ะ ท่านคิดหมดเลย คือแบบมีความหมายมีไม่จนอะ ค่ะ ทางเข้าทางออก แล้วคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาตอนที่ท่านโดนรอบปวงประชนก็คือพราหมณ์ทั้งสี่เนี่ย ขโมยของพระราชา แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ในบ้านของมโหสถนะ คืออันนี้ไม่ได้รอบปงพระชนพระราชา แต่จะรอบ ใส่ความ รอบฆ่ามโหสถ ใช่ใส่ความมโหสถ ค่ะค่ะ ใส่ความมโหสถเขาก็ใส่ความมโหสถ ตอนที่ใส่ความว่าเป็นกบฏอะไรเงี้ยนะ ใส่พามโหสถว่าจะไปรอบปงพระชนพระราชา ประมาณนั้น ค่ะ ซ่องสุมกำลังพลอะไรอย่างเงี้ย เตรียมกบฏละ อ่า ค่ะ ก็ได้ภรรยาที่เป็นภรรยาก็ช่วย มีปัญญาเหมือนกัน มีปัญญาเหมือนกัน ค่ะ นะพราหมณ์ทั้งสี่เนี่ยก็ชอบภรรยามโหสถ โอ้ นะชอบภรรยามโหสถก็วางแผนกัน จะไปคุยสาวอย่างเงี้ยนะก็ติดกับหมดเลย ค่ะ ตกลงไปในบ่อคูดบ่ออุจจาระ ค่ะ ตกลงไปคนแรกก็ ว่าจะดิ้นขึ้นมาคนที่สองตกลงไปก็ไปชนกัน กลัวว่าคนจะรู้ก็เลยไม่กล้าขยับตัวก็เลยพากันอยู่นิ่งๆ ตกลงไป4 คนพราหมณ์ทั้ง4 คนตกลงไปทั้ง4 คนติดกับนะแล้วก็ให้ทหารก็ไม่กล้าโวยวายอะไรมากกลัวคนจะมาลุมดูนั่งนิ่งๆอยู่ ขึ้นมาเขาก็เอาอะไรโกนผม แล้วก็เอาแป้งปะอะไรเงี้ยให้ขาวดูเหมือนลิงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เอาไปส่งพระราชาพระราชาก็ระลึกย้อนตั้งแต่โมโหสถมาก็ไม่เคยสร้างอะไรให้เราเลยนะไม่สร้างเรื่องไม่เคยสร้างเรื่องสร้างเราเลยนะนี่ก็ไปแก้ว่าจริงๆแล้วเป็นการใส่ความอย่างเงี้ยนะ ค่ะ เขาก็จับได้ แต่พระราชาก็ไม่ได้ว่าอะไรกับ4 คนนี้ แล้วก็ ใช่ ทิ้งแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็หลังจากที่มโหสถหนี้ออกจากเมืองไปนะเมืองก็เคว้ง อ๋อ ค่ะ นะเมืองก็เคว้งคว้างเหงา ไม่อยู่แล้วเซ็งอย่างเงี้ยนะเหงาจนเทวดาเนี่ยมาถามคำถามนะเทวดาที่อาศัยอยู่ฉัตรอยากจะฟังธรรมะจากพระมหาโพธิสัตว์นะก็เลยมาบอกกับพระราชาบอก ให้ตอบคำถามให้ได้4 คำถาม ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยหัวระเบิด อ๋อ นะก็เลยเรียกพราหมณ์ทั้ง4มาตอบคำถามพราหมณ์ทั้ง4ก็ไม่รู้ ทำยังไงทีนี้ต้องไปออกตามหาพระโมโหสถนะตามไปเขาก็มีเงื่อนที่เขาเคยทะเลาะกันไว้ไงนะเขาทะเลาะกับพราหมณ์ทั้ง4ก่อนที่ตอนที่เข้าไปอยู่ในวังใหม่ๆ ค่ะ เขาถามพระราชาถามว่าระหว่างปัญญากับสิริ ค่ะ อะไรมี
ค่ามากกว่ากันเลย ค่ะ ระหว่างมีปัญญากับมีสิริมีสิริคือมีอำนาจมีเดชมียศอะไรประมาณเนี้ยโมโหสถก็บอกมีปัญญามียศแต่เป็นคนที่ไม่มีปัญญาก็ไม่ได้รับการยกย่องจริงๆหรอกอย่างเงี้ยเอาถ้าไม่มียศพวกเราก็ลามไปจนถึงพระราชาเนี่ย เห็นไหมที่พวกเราฟังคำสั่งก็เพราะว่าพระราชาเนี่ยมียศ โมโหสถก็ว่าจะตอบอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะพระราชาท่านต้องมีปัญญาด้วย ค่ะ พราหมณ์ก็จ่อยเลย ค่ะ จะว่าแต่ท่านมียศจะว่าท่านไม่มีปัญญาอย่างนั้นหรืออย่างเงี้ยนะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยไปตามตัวมโหสถเป็นช่างปั้นหม้อเนื้อตัวมอมแมมเปื้อนโคลนนะปั้นหม้อเลี้ยงชีพอยู่นะคนที่ไปตามก็เป็นลูกน้องของพราหมณ์นั่นแหละนะก็เลยถามว่าเป็นยังไงล่ะท่านนะท่านบอกว่าท่านมีปัญญา แต่ท่านพาตัวเองให้มาอยู่จุดนี้เอาอย่างนั้นใจเย็นก่อนท่านเอาอย่างนั้นนะมันดูกันแค่นี้ไม่ได้หรอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะได้กลับทุกเดี๋ยวเราจะสามารถสร้างทุกอย่างกลับมาได้ แต่เราเนี่ยมีความพอใจที่จะเป็นอยู่อย่างนี้ว่าอย่างนั้นเพราะมันเป็นหนึ่งในการเดินทางของเราว่าอย่างนั้น ค่ะ นะพอกลับมาเสร็จปุ๊บก็ถามคำถามก็ไม่มีใครตอบได้มโหสถก็เป็นคนแก้คำถามนะใครนะใครที่ตีอกชกปากแล้วก็ไม่โกรธอย่างเงี้ยนะ ค่ะข้อที่หนึ่ง ใช่ ใครที่ตีอกชกปากกัดตีนถีบอะไรเงี้ยทำอะไรก็ไม่โกรธอย่างเงี้ยนะ ค่ะ เขาก็ไม่รู้โมโหสถก็ว่า ลูก ค่ะ แล้วก็อะไรล่ะ2-3คำถามนะที่ถามพระโมโหสถก็ตอบได้หมด ค่ะ นะเขาก็ดีใจนะพอมโหสถเข้ามาอยู่ในวังเช่นเคยเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ธรรมดา คืออยู่แบบมองไปรอบมองออกไปว่าแบบภัยมันจะมาอย่างไรก็วางแผน ค่ะ ระบบน้ำนะระบบน้ำระบบอาหารอย่างเงี้ยวางแผนเตรียมไว้ แล้วก็ส่งสายไปอยู่ทุกเมือง มีสายลับอยู่ทุกเมืองนะหูตากว้างไกลนะแม้กระทั่งนกก็ไปสืบนะจนรู้ความได้ทราบข่าวว่ามีเจ้าเมืองหนึ่งที่จะมีความตั้งใจจะครองแคว้นทั้งทวีปอย่างเงี้ยนะ กำลังจะมาตีเรา ใช่ก็ไปตีมาแล้ว100 เมือง ค่ะ รวมพระราชาได้101 คน อ่า นะแล้วก็มีพราหมณ์คนหนึ่งนะชื่อเกวละก็ว่าจะปราบว่าจะรอบสังหารอย่างเงี้ยนะพระโมโหสถก็ไปช่วยชีวิตไว้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไปแบบคนไม่รู้ว่าช่วยไว้ว่าเป็นโมโหสถช่วยไว้ แต่พระโมโหสถเนี่ยทราบความลับนั้น ก็เลยส่งคนไปทำลายพิธีวางยาพิษ อ๋อ นะไปช่วยไว้ครั้งที่ 1กับมหาราชทั้ง100 ชีวิต อ่า นะพอทราบความแล้วนี่ก็เขาก็รวมพลกันโยกมา แต่ว่ามโหสถเนี่ยเตรียมแผนการไว้รองรับแล้วว่าเขาจะมา มาตีเมือง ตีเมืองใช่ ค่ะ คือเขาจะมีกุนซือเนาะเขาเรียกมีกุนซือ ค่ะ แต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมีกุนซือที่เป็นมันสมองเกี่ยวกับการวางเกม ค่ะ สงครามเกมบ้านเมืองเนี่ยจะมีกุนซืออยู่ประจำ อ๋อของเราก็เรียกเสอะไรแบบนี้นะ ของนั่นเขาก็มีเหมือนกัน ค่ะ เขามีแบบแต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีแต่ชื่อของมโหสถนี่คือดังไปทั่ว ทั่ว ทวีปเลย ค่ะ ชื่อนี่คือแบบโอ้อัศจรรย์ ผู้มีปัญญามาก ผู้มีปัญญามาก ค่ะ นะแก้ไขปัญหาว่าความตัดสินคดีความทุกอย่างที่ดำเนินชีวิตไปเนี่ยคือแก้ไขปัญหาทั้งหมดเลยนะจนเขายกทัพมาล้อมนะ ค่ะ พอยกทัพมาล้อมก่อนกว่าจะพ้นไปได้ ก็ใช้เวลาเหมือนกันขี้คายกว่าจะพ้นเหตุการณ์ไปได้ แต่สุดท้ายก็รอดพ้นไปได้นะด้วยอุบายที่เตรียมการไว้ล่วงหน้า อ๋อ นะพอกลับไปเสร็จก็เจ็บใจเนาะ ไอกษัตริย์ต่างเมืองเจ็บใจ เจ็บใจ แต่ว่าพระราชาเนี่ยก็คือตายใจว่าตัวเองชนะแล้วอย่างเงี้ยนะพระราชานี่ชนะแล้ว ค่ะ นะทางนู้นก็เลยจ้างคนแต่งกวีแต่งเพลง ชื่นชมลูกสาวว่าจะยกลูกสาวให้พระราชาล่อเสือออกจากถ้ำไปฆ่าว่างั้น ค่ะ ค่ะ ไม่มีใครรู้ แต่ว่ามาอย่างเงี้ยโมโหสถก็รู้แล้วตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะ นะโมโหสถรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเดินมาอย่างเงี้ยรู้แล้วว่า
อุบายแน่ อุบายเอาไปฆ่าแน่ว่างั้น อ่า พระโมโหสถก็บอกว่าอย่าเขาก็ถามพราหมณ์ก่อนไง ได้ยินบทก่อนแล้วก็บ้าเถอะ งามจัง น่าสนใจเห็นไหม อ่า บารมีเราไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย อ่า นะโอ้สมควรแล้วพราหมณ์ทั้งสี่ก็ ไม่มีใครจะคู่ควรกับนางเท่ากับพระองค์แล้ว ก็ตามท่านไปหมดเลย มีคนเดียวที่ค้าน โมโหสถ นั่นเป็นกับดักพระพุทธเจ้าข้า ไม่เชื่อ เจ้าจะไปรู้อะไรเจ้าเป็นคนบ้านนอก อ่า นะช่วงนั้นกามราคะครอบงำมือหนาวมือตามัวนะเอายังไงดีอะนะโมโหสถก็เลยกลับไปวางแผนนะคิดว่าตอนนี้คือบอกยังไงก็ไม่ฟังแล้วพระราชาจะต้องติดกับเขาแน่นอนนะเอางี้แล้วกันโมโหสถก็เลยว่า อาสาไปก่อน อ่า อาสาไปก่อนก็คือไปเตรียมการวางแผนนะไปหาจุดอ่อนฝั่งนู้นนะก็ไปรวบรวมขณะนี้กองกำลังพลเขาก็มาเตรียมรุมสังหารว่างั้นในจุดที่นัดพบนะส่วนมโหสถก็ลักลอบไปเข้าเมืองส่งคนไปเข้าเมืองแล้วก็พาพ่อพาแม่พาลูกพาภรรยาพาลูกสาวนะแล้วก็พากลับไปรอที่เมืองมิถิลา ค่ะ นะทีนี้พอถึงวันนัดปุ๊บไฟสว่างโล่กองทัพล้อมไว้นะพระราชาก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นว่าอย่างนั้นเอาสงสัยเขาจะมาสังหารพระองค์ขู่ สงสัยเขาจะมา อัน สัง นี้ หาร แผน เพราะ ของโมโหสถนะฮะ ใช่ ค่ะ ก็รู้แล้วไง รู้แล้วว่าพวกเราจะต้องมาติดกับตัวเนี้ย อ่า แต่ว่ามีคือทำแผนสำรองไว้แล้ว แต่ไม่บอกใคร อ่าฮะ ไม่บอกใครก็แกล้งศาลาไปแกล้งพระราชาเพราะทหารเขาล้อมมาแล้วเนี่ยข้าพระองค์บอกพระองค์แล้ว แต่พระองค์ไม่เชื่อ ค่ะ เอาไงดี เอาไงดี ถามผมไม่ได้ต้องไปถามนู่นอำมาตย์ทั้งสี่ อำมาตย์ทั้งสี่ก็ เราฆ่าตัวตายกันดีกว่า ดีกว่าถูกจับ ดีกว่าโดนเขาฆ่า ดีกว่าโดนฆ่าเราฆ่าตัวตายกันดีกว่าว่าอย่างนั้น ค่ะ อันนั้นเฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอว่างั้นเอายังไงดีก็ต้องไม่มีใครช่วยได้แล้วก็ต้องตามงั้นมโหสถเห็นท่าดีแล้ว ได้ค่ะแล้วอ่า นะอย่ากังวลไปเลย พระราชา กระหม่อมเตรียมแผนไว้แล้ว ขอให้ซับวางพระฤทัยไว้ ขอให้พระองค์เดินตามเส้นทางนี้ไปเส้นทางนี้จะพากลับไปสู่เมืองนะพร้อมกับลูกสาวของอันนั้นเดี๋ยวไปเตรียมแต่งงานกันที่นู่น ค่ะ คือไปพาตัวมาแล้ว อ่าไปรับมาแล้วอ่า ก็โอ้โล่งใจไปหน่อย โอเค รอดอีกแล้ว รอดมาหลายรอบ โอเคว่างั้น ก็เดินทางกลับไปนะพอกลับไปปุ๊บก็กำชับนะบอกว่าให้ดูแลแบบนี้ ดูแลอย่างดี ดูแลเหมือนเป็นญาติ เหมือนเป็นแม่จริง ๆ ให้ทำให้ดูแลให้ดีอย่างเงี้ยนะส่วนโมโหสถเนี่ย จะกลับไปช่วยทหารที่ถูกล้อม อ่า นะขอให้พระองค์เดินทางกลับไปก่อนได้เลยว่าอย่างนั้นนะก็กลับไปถึงปุ๊บก็ทำตามที่พระโหสถบอกทุกอย่างก็แต่งงานกันอภิเษกสมรสกันแล้วก็ดูแลกันตั้งอยู่ในฐานะของแม่ยายของญาติของน้องชายอะไรเงี้ย อ่า นะพอมาถึงปุ๊บอันนี้ก็ล้อมเลยเหลือแค่โมโหสถกับทหารที่มาช่วยนะ ว่า โมโหสถก็ยืนอยู่ ทุกคนมองก็บารมีนะ อ่าง ดงามมากนะคนทั่วไปเห็นนี่ก็จะแบบโอ้โหรัศมีบารมีท่านนี้งดงามมากเลยนะแต่พระเจ้าที่เป็นเมืองคู่ต่อสู้เนาะเราก็จำชื่อท่านไม่ค่อยได้ อ่า เพราะด้วยความโมโหนะด้วยความแค้นที่แบบรอดหลายรอบจับตัวไม่ได้รอบนี้ถูกล้อมไปขนาดนี้ ยังไงก็ไม่รอดตายแน่ๆโมโหสถวันนี้เป็นวันตายของเจ้าว่าอย่างนั้นนะโมโหสถก็เลย ท่านทำอย่างนั้นกับผมไม่ได้หรอกว่าอย่างนั้นนะเพราะตอนนี้ถ้าท่านทำอย่างนั้นกับผมครอบครัวของท่านก็จะเป็นอย่างนั้นว่าอย่างนั้น อ่า ก็เอ็งพูดบ้าอะไรวะเนี่ย อ่า ก็เลยส่งคนกลับไปกลับดูปุ๊บไม่มีใครอยู่ทหารถูกจับเสบียงถูกปล้นไปหมดเลยแล้วก็เกรงว่าพระราชาเนี่ยจะถูกความโกรธครอบงำ
ก็เลยบอกวางพระหฤทัยได้เลยว่าอย่างนั้นทุกคนปลอดภัยดี ถ้าข้าพเจ้าปลอดภัยนะครอบครัวของพระองค์ก็จะปลอดภัยเหมือนกันว่าอย่างนั้น ไม่ต้องกังวลไปว่าอย่างนั้น ค่ะ นะก็เลยว่าโอ้โห แล้วมันทำได้ยังไงอะไรยังไงเนี่ยปุ๊บ ค่ะ พระโมโหสถก็ลงมาถวายบังคม แบบยกขึ้นเป็นพระราชาอย่างเงี้ยนะก็คือแบบเมื่อรู้แล้ว รู้เป้าหมายรู้วัตถุประสงค์แล้วก็เลย ค่ะ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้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 นะก็เข้าไปพาไปดูอุโมงค์ที่พาไป พอเข้าไปในอุโมงค์ก็ปิดไฟ ดับหมดปุ๊บนะแล้วก็ ดาบเราก็จะเห็นดาบที่อยู่ในรูปภาพในฝาผนังอะง้างดาบเหมือนจะปงพระชนอย่างเงี้ยนะ ค่ะ นะก็เลยถามว่าใครมีอำนาจที่สุดในเมืองนี้เอาอย่างนั้น ค่ะ ท่านนั่นแหละโมโหสถว่าอย่างนั้น ค่ะ นะแล้วพระโมโหสถก็เหมือนกับล้อเล่นนะ ก็เอาดาบคืน แล้วก็เปิดไฟแล้วทุกคนก็แบบ ท่านมีปัญญาขนาดนี้ทำไมท่านไม่ครองราชย์ ค่ะ ท่านมีปัญญามากขนาดนี้ทำไมท่านไม่ขึ้นของราชย์เป็นคำถามแบบจากศัตรูที่ถาม ค่ะ นะบอกนะสมบัติที่ได้มาจากการสังหารคนอื่นไม่เป็นธรรม ค่ะ นะไม่ใช่วิสัยของบัณฑิตจะทำมันอย่างนั้น ก็เลยไม่ทำ ค่ะ นะก็เลยชอบใจมาก แบบว่าแบบโอ้โหแบบมันเกินมนุษย์มานาไป อ่าฮะ นะไม่เอาชีวิตแบบสงครามไม่หลังเลือดเลย ค่ะ ไม่เอาชีวิตไม่มีเลยว่าแล้วก็เลยบอกพระราชาก็เลยให้รางวัลให้ทหารให้ม้าให้ช้างให้ทรัพย์สมบัติกลับไปนะเมื่อผมกลับไปถึงแล้ว ทุกคนก็จะกลับคืนมาอย่างเงี้ยก็กลับไปนะพอกลับไปเสร็จปุ๊บพระราชาก็โอ้เขายกทัพมาแล้ว สงสัยมโหสถจะเพียงพล้ ค่ะ ำในสนามรบเหมือนอย่างนั้น ค่ะ สงสัยมันเพียงพอแล้วพอถึงมองดูดีอ้าวนั่นมโหสถหรอกเหรอ ค่ะ โอ้ทำไมกองทัพมาเยอะขนาดนี้วะนี่เป็นบรรณาการนะเป็นบรรณาการที่เราได้เป็นพี่น้องกันแล้วเหมือนกับว่าเกี่ยวดองกันแล้วอะไรประมาณนั้นนะเขาก็เลยขอให้มโหสถเนี่ยไปช่วยงานที่ฝั่งโน้นพระมโหสถบอกไม่ได้ตราบใดที่พระเจ้าที่มิถิลาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไปไม่ได้ ค่ะ นะเป็นบ่าวสองนายไม่ได้ ค่ะ นะต้องรอให้ท่านสวรรคตก่อน ค่ะ แล้วค่อยไปอย่างเงี้ยนะก็ไปกลับไปปุ๊บก็สอบถามกันนะสอบถามพูดคุยกัน แม่ก็กลับไปถึงเมืองแล้ว ค่ะ นะแม่ก็ไม่พอใจนะว่าเอาลูกสาวของแม่ไปไว้ที่นู่นลำบากเนี่ยแม่ก็จะมีความเคืองใจ ค่ะ นะก็กลับไปนะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น แต่พระราชานี่คือแบบโอ้โหแบบอยากได้ตัวมโหสถมากนะเกวละก็จะเป็นบัณฑิตของฝั่งนั้น ค่ะ เกวละนะทีนี้พอผ่านไปสัก10 ปีได้นะทางนี้ก็มีลูกขึ้นมาคนหนึ่งก็เป็นลูกนะที่เป็นดองนะ ค่ะ แล้วก็พระราชาก็สิ้นพระชนม์ ค่ะ นะทางเมืองนี้ก็เลยมาขอแบบว่าทำตามสัจจะที่เคยบอกไว้ก็จะกลับไปอยู่กับ ฝั่งนู้น ฝั่งโน้น ค่ะ นะทางลูกชายทางนี้ก็ไม่อยากให้ไป ถ้าท่านไปแล้วคือท่านนี่เหมือนพ่อผมเลยนะอย่างนั้น ค่ะ รักท่านเหมือนพ่อเลยพระราชาฝั่งเนี้ยท่านจะไปแล้วพวกผมจะอยู่กันยังไงโอ้ไม่ได้เป็นสัจจะวาจาที่ได้ประกาศเอาไว้แล้ว ก็ต้องกลับไปนะพอกลับไปเสร็จปุ๊บฝั่งแม่ฝั่งนู้นก็รอมานานแล้วว่ากลับมาปุ๊บก็จะหาช่องจับผิดเพื่อที่จะ จัดการซะ เพื่อที่จะแก้แค้น ค่ะ ที่เอาลูกสาวตัวเองไปไว้ฝั่งนู้น ค่ะ นะทางก็ให้คนไปแอบดูให้ผู้หญิงไปเฝ้าไปอะไรนะแต่เนี่ยพระราชาเนี่ยโมโหสถเนี่ยก็รู้ว่าใครเป็นบัณฑิต ค่ะ นะมีภิกษุณีคนหนึ่งนะที่เป็นที่เคารพของพระราชา ก็คุยกันเป็นภาษาโคตรลับอีกแล้วภาษาคนมีปัญญาด้วยกัน ค่ะ นะเขาคุยกันภาษามือภาษาใบ้ อ๋อ นะคุยกันเขาก็เข้าใจกัน คนอื่นไม่เข้าใจด้วย ค่ะ นะรู้ภาษามือนะพอคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็เลยว่า ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่นะทีนี้ แต่พระราชาเนี่ยเป็นคนที่ตั้งมั่นนะเป็นคนที่ตั้งมั่นในธรรมมากนะก็เลยเขาจะส่งคนมาพูดอะไรก็ไม่หวั่นไหวนะก็คือแบบ แต่พระโหสถเนี่ยก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้ว่าพระราชาเนี่ยคิดอะไรยังไงนะก็เลยจัดดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยไปบูชาภิกษุณีมันนักบวชที่เป็นผู้หญิงคนเนี้ยนะแล้วก็เขารู้กันว่าระดับภูมิปัญญาเขารับกันก็เลยว่าจะรู้ได้ยังไงว่าพระราชาเนี่ย คิดยังไง คิดยังไง ค่ะ นะภิกษุณีก็เลยรับหน้าที่นะเข้าไปถามคำถามปริศนานะถามว่าถ้ามียักษ์มาตัวหนึ่งเป็นยักษ์ที่จะมาเอาชีวิตเนี่ยมีแม่มีภรรยา มีน้องชาย มีพราหมณ์เกวละมีท่านมีมโหสถท่านจะให้ใครก่อน ท่านจะเลือกให้ใครก่อน ให้แม่ก่อน อ๋อ ให้แม่ก่อน ตอบว่าให้แม่ไปก่อน ใช่คนที่สองคือให้เมียคนที่สามให้น้องชายคนที่สี่ให้เกวละคนที่ห้าคือท่านมโหสถ เหลือไว้ ไม่ให้ใช่คือแบบจะไม่ยอมให้ใครเอาไป แบบว่าแบบก็เลยไล่ถามทีละคนว่าทำไมถึงให้แม่ก่อนว่าอย่างนั้น เหตุผล ทำไมถึงให้แม่ก่อนว่างั้นอ๋อแม่นี่มีชู้ อ้าว แบบว่าเหมือนกับไม่ค่อยอยู่ในธรรม ค่ะ นะแม่นี่ไม่ค่อยตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็เป็นแบบมีชู้แล้วก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาเงี้ยนะแบบชีวิตมันแบบชีวิตเขาเนี่ยฆ่ากันไปฆ่ากันมา ค่ะ นะแล้วทำไมถึงให้เมีย อ่า เมียวันไม่มีอะไร ขอแต่สมบัติ อ่าอ่า นะแล้วก็เห็นให้สมบัติไม่ให้สีคนนั้นก็ขออย่างเงี้ยนะขอ แย่งกันอยู่ ก็เลยแบบ แย่งสมบัติ รู้สึกแบบมันน่ารำคาญให้ยักษ์ไปดีกว่า แล้วน้องชายล่ะทำไมถึงให้มาเป็นน้องชาย ที่ได้ขึ้นของราชย์นี่เพอน้องชายไปฆ่าชู้ของแม่อะไรประมาณเนี้ย เอา แล้วได้ขึ้นของราชย์เหมือนกับ แล้วแกจะขึ้นของราชย์เอง แต่แม่บอกว่าพี่ชายยังอยู่ ให้พี่ก่อน ให้พี่ชายขึ้นของราชย์ก่อน ค่ะ นะแกก็จะชอบโฆษณาว่าที่พี่ชายได้เป็นพระราชาเนี่ยพอน้องชาย อ่า แกก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะ คุยข่ม ค่ะ แล้วเกวละล่ะเกวละแม้จะเป็นคนที่แต่ว่ามีจิตใจหยาบจิตใจไม่ดีนะแล้วทำไมท่านล่ะงั้นเราก็เหมือนกับจะเปรียบเทียบความประเสริฐเนี่ย เมื่อเรามองไปหาโมโหสถเนี่ย เราหาความผิดไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะคือแบบเก่งมากคือแบบเกินมนุษย์มนาไปเลยอย่างเงี้ยนะคือถูกยกไว้เลยอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ไม่เคยเห็นความผิดเลยอย่างเงี้ยช่วยให้คนยุติสงครามได้โดยที่ไม่ต้องหลั่งเลือดหลั่งเนื้อ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราตายไป แต่ลูกหลานของเราจะอยู่อย่างมีความสุขเพราะอาศัยปัญญาของมโหสถประมาณนี้ ก็เหมือนถึงห่วงราษฎรทั่วไปด้วย ใช่ใช่ใช่ อ่ ถ้าโมโหสถยังอยู่ทุกคนจะ ปลอดภัย จะยังคงอยู่อย่างร่มเย็น ร่มเย็นเป็นสุข นั่นคือแบบมุมมองของคนที่เคยเป็นศัตรู ค่ะ นะแม้แต่พราหมณ์ทั้งสี่เนี่ย เคยถูกประหารชีวิตด้วยนะที่อยู่เมืองเก่าเมืองมิถิลา ค่ะ นะโมโหสถก็ขอ ขอชีวิตไว้ ขอชีวิตไว้ ค่ะ พอชีวิตไว้เสร็จปุ๊บพระราชาก็เลยให้ไปอยู่กับมโหสถให้เป็นทาสมโหสถ อ๋อปะมาด้วย ใช่มโหสถก็ให้เป็นอิสระให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติ ก็คือแบบได้มาแล้ว คือแบบไม่เอาชีวิตใคร ค่ะ แล้วก็ให้อภัยคนทุกคนที่ทำผิดที่ตัดว่าความผิดก็ให้อภัย ค่ะ ไม่เคยเห็นคนที่มีจิตใจกว้างใหญ่ขนาดนี้พระราชาบอก ค่ะ ขนาดคนที่แบบคิดจะฆ่าท่านก็ไม่คิดที่จะ ค่ะ ท่านไม่คิดที่จะแบบเอาชีวิตเขาเลยอ่ะแบบจิตใจท่านกว้างใหญ่มาก ค่ะ นะคือแบบเกินมนุษย์มนา ค่ะ หัวใจของท่านเนี่ยเกินแบบ แล้วแก้ไขปัญหาแบบตั้งแต่เล็กจนโต เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ค่ะ ทุกเรื่องเนี่ยนะก็เลยว่า โอ้อัศจรรย์ปัญญาของท่าน ค่ะ นะพอดีได้ ดาบมา ค่ะ ดาบนั้นบันทึกเรื่องราวของพระโมโหสถเป็นตอนไว้นะมีอยู่8 ตอน ได้ดาบเหรอฮะ ในดาบ อ๋อ ในดาบมีอยู่8 ตอน เรื่องราวของท่านมโหสถเนี่ยนะ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ในการแก้ปัญหาแต่ละครั้งแต่ละ ใช่ ครั้ง มาถึง อ๋อ เรื่องก็จะบันทึกว่า พระโมโหสถมหาราช พระโมโหสถคือผู้มีปัญญาใหญ่ผู้ที่เอาชนะศัตรูด้วยปัญญานะแล้วก็กำเนิดก็จะมีนิมิต
ก็จะมีตอนที่หนึ่งเนี่ยตอนที่หนึ่งตอนที่แบบพระราชาฝันเห็นกองไฟ4 กองกับหิ่งห้อยนะแล้วก็แก้ไขปัญหาเนี่ยแล้วก็ วัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่นะแก้ไขปัญหาอะไรพวกเนี้ยก็จะมีตอนที่ท่านตอบคำถามนะ อ๋อดาบบันทึกไว้2 หน้า 2 หน้า อ๋อ ประมาณ8 ตอนข้างละ 4 ค่ะค่ะแล้วสุดท้ายแล้วท่านมโหสถนี้ได้เป็นพระราชาไหมคะได้ครองราชย์ไหม จบเท่านั้นนะ จบแค่ว่า จบแค่ว่า ว่าจะฆ่าใครก่อน ใช่ใช่แล้วเขาก็ทีนี้ก็ไปประกาศที่พระลานหลวง ค่ะ นะไปประกาศคุณของท่านที่พระลานหลวงนะ อ๋อ คือภิกษุณีเนี่ยออกอุบายในการถามคำถาม เพื่อที่อยากรู้ว่าพระราชาเนี่ยคิดยังไง จริงใจไหม ใช่ใช่ว่าจริงใจขนาดไหนอย่างเงี้ยนะเพราะว่าโมโหสถไม่รู้เลยเพราะเพิ่งมาอยู่ ค่ะ นะไม่มีทางไหนจะรู้ได้ก็ต้องคนที่ท่านเคารพก็เลยบอกกับนักบวชหญิงคนนี้นะ แล้วในเหตุผลที่พระราชาตอบที่ว่าจะฆ่า5 คนเนี่ย แล้วมโหสถสุดท้ายเนี่ยท่านอาจารย์เห็นด้วยไหมคะว่าท่านตอบว่า ถ้าเกิดเป็นจริงๆอ่ะ ฮะ ถ้าเป็นจริง ๆ เนี่ย ก็ท่านว่าอย่างนั้นก็ตามท่านแหละเราก็ไม่มีความเห็น อ่า นะ มันก็เหตุผลก็พอฟังได้นะที่โยมฟังท่านอาจารย์เนี่ย ฮะ แบบว่าคนหนึ่งแม่เห็นไหมฮะถ้ามุดเอาเราเป็นโยมธรรมดา ก็อายุเยอะแล้ว ถ้าไม่ฆ่าก็ตายเองอยู่แล้วถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นคนแบบว่าอกตัญญูนะ ถ้าต้องแลกต้องแลกส่วนเมียก็เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็คงจะคุ้มครองบ้านเมืองไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าตัวท่านตายไปก่อน เมียเนี่ยคงดูแลไม่ได้แล้วมาถึงน้องชายใช่ไหมฮะถ้าน้องชายเนี่ย ถ้าตัวเองตายก่อน น้องชายก็ไม่รู้จะตั้งอยู่ในธรรมไหมบ้านเมืองราษฎรจะอยู่เย็นเป็นสุขหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเทียบกันระหว่างท่านกับน้องเนี่ย ท่านน่าจะดีกว่าแล้วมาถึงตัวท่านกับเทียบกับโมโหสถแล้วสติปัญญาก็สู้ไม่ได้ อะไรก็สู้ไม่ได้ ถ้าท่านตายไปโมโหสถนี่ยังดูแลบ้านเมืองได้ สมควรกับฐานะ อันนี้โยมแปลแบบชาวบ้านไม่ได้แปลตามคุณธรรมอะไรว่าถ้ายอมรับว่าท่านก็ อันนี้ก็แฝงด้วยข้อคิดว่าเราจะมองอันไหน มองอะไรสำคัญค่ะสมมติเราเลือกบ้าน ก็ เมื ท่าน องเมื่อท่านบอกแล้วทำไมโมโหสถถึงเอาไว้สุดท้ายบอกเราไม่เคยเห็นความผิดของท่านเลยนะถึงแม้ว่าเราตายไป แต่ว่าลูกหลานเรา หรือว่าคนที่อยู่ต่อเนี่ย ทุกคนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขท่านว่าอย่างนั้นคือเป็นมุมมองของพระราชาค่ะเรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะที่ท่านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ฟังตั้ง2 ชั่วโมงกว่าแต่ท่านเล่ามาใช้เวลาไม่นานเพราะนั้นที่ท่านไม่เล่าละเอียดเนี่ยก็คือท่านให้เราน่ะไปอ่านเอาเองถ้าท่านเล่าหมดแล้วเราไม่ไปอ่าน มันมีรายละเอียดเยอะมากค่ะสนุกอ่ะค่ะสนุกมากเรื่องราวท่านนี่แบบ สุดยอดสุดยอดไปเลยนะก็มีช่อง7ทำไว้ก็มีนะโอ้ทำเป็นใช่ใช่ช่อง7ก็ทำไว้เหมือนดาบ7 สีมณี7 แสงอ่ะมีเรื่องพระมโหสถก็มีมโหสถนี่อยู่ใน10พระอะไรนะทศชาติทศชาติผู้เกิดมาพร้อมกับยาคือแท่งยามาด้วยในแต่ละชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราไปศึกษาว่าท่านก็ไม่ได้ง่ายเลยนะฮะอย่างเตมีใบนี่ก็โอ้โหสุดยอดความอดทนอ่ะภูริทัตเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์แต่ไม่ใช้ฤทธิ์เนี่ยอดทนมากเลยอ่ะรักษาศีลอดทนพูดแล้วกระเทือนนะพูดถึงเรื่องความอดทนของพระเจ้านี่แบบคนคิดจะฆ่าแต่ท่านไม่โกรธยอมให้เขาทรมานด้วยกระเทือนหัวใจต้องยิ่งใหญ่มากดังนั้นคนที่จะเกิดมาเป็นผู้นำอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะอาจารย์นะไม่ใช่ง่าย
อย่างพระเจ้าถ้าเราเห็นเส้นทางเดินของท่านมาแล้วแม้แต่ในชาติสุดท้ายกว่าท่านจะได้ค้นพบ ไม่มีใครทำได้อย่างนั้นนะโยมว่า ไม่มีความรู้นี่เป็นความรู้ที่เกิน อ่าม นุษย์ ไม่มีใครไปเห็นได้ ออกจากโลกเนี่ย มันเห็นไม่ได้จริง ๆนะ อ่า โอ้โหเราตกใจเลยแบบ เอ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ มันเห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้ มันเห็นไปแล้วทำไงวะ มันงงตรงนี้แหละมันเห็นได้ไงวะ มันเห็นไม่ได้ อ่า แล้วเราไปเห็นได้ยังไงเนี่ย โอ้โหมันเกินมนุษย์มนา อ่าแต่คำเนี่ยครูบาอาจารย์มักจะพูดอย่างเงี้ยแทบทุกองค์เลยอ่ะว่ามันอัศจรรย์มันเกินที่ว่าเหมือนที่ มันเห็นไม่ได้ มันเกินความรู้เรา อ่า คือเราเห็นไม่ได้ มันเห็นไม่ได้แน่นอน ท่านไม่เห็นได้ยังไง ท่านเห็นไม่พอท่านบอกให้เราเห็นด้วยเนี่ยโอ้ยเห็นได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เกินไปแล้ว เอานิดนึงที่ไอ้ที่เกินไปแล้วเนี่ยมันยังไงครับ คือมันเป็นความรู้ที่เห็นไม่ได้ มันตัดโลกออกเลยคือโอ้คือพูดมันก็เกินไปไง เอาไอ้ที่เกินเนี่ยเอาน้อยก็ได้ค่ะ นะ มันเกินไปแล้วอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนมันมีกับไม่มีแค่นั้นอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ พูดไม่ถูก มันยากเกินมันจะบอกกล่าวได้ คือบอกก็เหมือนเดิม มันต้องเห็นอย่างเดียวเลย อ๋อ คือบอกก็เท่านั้นน่ะ มันต้องเห็นอย่างเดียวเลยนะต้องไปเห็นด้วยตัวเองอย่างเดียวเลยแบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ตายเลยอย่างนี้ตายเลยตายเลยตายเลยตายแน่ๆโอ้ ถ้าอาจารย์อุทานอย่างนี้จริง ๆ ด้วยเหรอ ตอนนั้นอ่ะ รู้ประมาณนี้ ตอนนั้นไม่มีคำพูด อันนี้คือแบบ เหรอสื่อให้ดู ประมาณ โอ้นึกว่าถ้าอาจารย์อุทานคำนี้ด้วย โอ้ตอนนั้นแบบอย่างเงี้ย อึ้ง เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ อ๋อ แบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้อันนี้คือเล่าให้ฟังไงมันก็เลยแบบ มันไม่รู้จะเทียบยังไง แบบโอ้มันเห็นไม่ได้จริง อ่า ๆเป็นธรรมที่ประจักษ์อยู่ เฉพาะหน้า แต่มันเห็นไม่ได้อะมันเป็นไปได้ยังไงพวกเราไม่เห็นได้ยังไงเนี่ยนะแล้วเราไม่เห็นได้ยังไงเนี่ยนะมันเกินจริงๆนะเป็นธรรมะที่ประจักษ์อยู่เฉพาะหน้า ที่ท่านไปเห็นได้ยังไง แล้วเรามาเห็นได้ยังไง แล้วทำไมเขาไม่เห็น แล้วธรรมะเปิดเผยอยู่ตลอดเวลา แล้วเฮ้ยเห็นอย่างนี้ก็ได้เลยอย่างเงี้ยนะแบบเห็นได้เลยอย่างเงี้ยนะแบบมันไม่มีภาษาอธิบายนะเกินไปแล้ว เกินมนุษย์มนาไปแล้ว อันนี้คือสุดยอดเลยนะ อ่า อันนี้คือสุดยอดของความรู้ของพระพุทธเจ้าเลย คือเป็นความรู้ที่ออกจากสิ่งที่เราเชื่อว่ามี อ่า นะแล้วเราเชื่อมานานมันขังเรามาไว้นานหลายกับหลายกันหลายภพหลายชาติ มันขังเราไว้มานานแล้วเราก็หลงอยู่กับมันมานานมากนะแต่ความรู้ที่ท่านใช้ปัญญาในทางโลกเนี่ย กลายเป็นเรื่องรองไปเลยอะเมื่อเทียบกับตัวเนี้ยเพราะลึกตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เรายุติทุกอย่างนะหมดคือหมดเรื่องทุกอย่างแล้วแต่เรื่องนั้นมันไม่จบปัญญาทางโลกนะไม่จบยังคงต้องแก้ไขไปต่อมีเรื่องเกิดก็หมุนเวียนกันไปต่อ แต่ความรู้ที่ท่านมาในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือแบบจบยุตินะยุติในชาตินี้นะจบในชาตินี้ ยุติพอเลย แล้วแบบเป็นความรู้ที่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้จำกัดการเลย แล้วประกาศอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าคนไม่เห็นเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง อ๋อที่ท่านอัศจรรย์ตรงที่ว่า มันก็เห็นอยู่แต่ทำไมเราไม่เห็น ใช่ อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อบ างทีเราเห็นแต่เราไม่รู้ อ่า ไม่รู้ว่าคือสิ่งนี้ บางทีก็รู้อยู่แต่ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าท่านไปเห็นคนแรกเนี่ยคือเห็นทางที่พาสรรพสัตว์พ้นเนี่ยโอ้อัศจรรย์นะไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนนะ ถ้าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ปูทางไว้ให้เราเดินเนี่ย เราเดินไปเองเรามีทางถึงไหมคะท่านอาจารย์ ไม่ถึง
ไม่มีทาง ไม่มีทาง อ๋อ ไม่มีทางเลย อ๋อ นะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นไม่มีทางเลย หมดสิทธิ์ อ๋อ นะเว้นแต่ผู้นั้นจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะผู้ที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือรู้แล้วแต่คนอื่นก็รู้ด้วยไม่ได้อีก รู้แต่ท่านอีก คนอื่นก็ไม่รู้เด้อไม่อาจรู้ได้อีก ค่ะ รู้ได้เฉพาะตัวเองอีกพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้านี่เห็นไม่พอบอกได้ด้วย บอกทางได้ด้วย แต่ท่านบอกท่านไม่ได้บอกไปถึงตรงนั้นนะคือยังไง คือท่านบอกทางให้ไปถึงตรงนั้นแหละ แต่ท่านบอกเส้นทางละเอียด แม่นยำที่สุดไม่มีใครจะเสมอเหมือนแล้วพระพุทธเจ้านี่นะไปจุดนั้นแหละ ความพ้นทุกข์ไปจุดเดียวเลยคือความพ้นทุกข์และเป็นทางที่ประเสริฐสุด เพราะมันดับทุกข์ดับโศกของสรรพสัตว์ได้จริงนะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยในสังสารวัฏคือแบบทางที่ประเสริฐสุดแล้ว ในโลกนี้ไม่มีทางไหนจะประเสริฐยิ่งกว่าทางนี้แล้วนะความรู้ในโลกก็ยังคงวนเวียนอยู่กับโลกนั่นแหละนะวนเวียนอยู่ แต่ความรู้ที่พระองค์ชี้ไปนี่คือพ้นทุกข์พ้นโศกนะดับความทุกข์ดับความโศกของสรรพสัตว์พ้นไปเลยนะนี่พระพุทธเจ้า เรียกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์สรรพสัตว์ต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า ค่ะ คนที่จะยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีคือพระอรหันต์ ค่ะ สาวกพระอรหันต์คือผู้ที่เห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ค่ะ ผู้ที่จะเห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงจะเป็นสักขีพยานต่อท่านได้นะอย่างพวกเราก็สงสัยจริงเหรอเงี้ยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปประจักษ์จ่าแล้วนะเราจะไม่ค้านเลย อ๋อ ค่ะ เราจะไม่ค้านเลยว่า สิ่งที่ท่านพูดนั้นจริงหรือไม่จริง เราจะรู้เลยว่าท่านพูดอะไรยังไง ก็อย่างนั้นเลยคำพูดของท่านนี่คือ เป็นหนึ่งเดียว เอกายมโน ค่ะ นะเป็นหนึ่งนะเป็นเอกนะคำพูดของพระพุทธเจ้านี่คือหนึ่งไม่มีสองนะเป็นสัจธรรมที่ตัดไว้ชอบแล้วด้วยนะอัศจรรย์มาก มีด้วยหรือคนที่มีความรู้ประเภทนี้ มีด้วยหรือคนที่ประเสริฐขนาดนี้ มีด้วยหรือเนี่ยโอ้ยไม่รู้จะกราบยังไงนะรู้สึกว่าเรานี่แบบ เรารังเกียจตัวเองแล้วยังไม่พอใช่ไหมเรายังรู้สึกว่าเราสกปรกอ่ะรู้สึกว่าเราสกปรกอ่ะแบบ ไม่รู้จะทำยังไง อยากจะกราบยังไงกราบยังไงจะขุดหลุมลงไปกราบเมื่อกราบยังไม่ถึงใจขุดหลุมลงมาเลยนะกราบให้ถึงใจหน่อยอย่างเงี้ยนะขุดหลุมฝังตัวเองกราบอย่างเงี้ยนะกราบกับพื้นยังรู้สึกไม่ถึงใจขุดหลุมฝังนะกราบมอบกับแทบเท้าแทบฝ่าพระบาทนะซุกใต้แทบฝ่าพระบาทอย่างเงี้ยนะนี่ฝ่าเท้าของพระองค์ซุกแทบใต้เท้าฝ่าพระบาทแบบโอ้ไม่มีที่ไหนจะประเสริฐยิ่งกว่านี้แล้วร่มเงาของพระศาสดาโอ้หมอบแทบเท้านะคุณของท่านนะฝังตัวเองลงในดินอย่างเงี้ยนะไม่รู้จะเอาอะไรแบบเหมือนเรานี่แบบห่างไกลมากอย่างเงี้ยนะคุณของพระองค์นี่แบบโอ้มหัศจรรย์นะธรรมะมหัศจรรย์แล้วยังคงมีจริงอยู่ไม่เคยหายไปไหนด้วยและธรรมที่พระองค์ประกาศก็ไม่เคยจืดจางไปไหนเลยทางเดินก็ยังชัดเจนอยู่นะเราไปเห็นได้ยังไงเนี่ยธรรมะก็เปิดเผยอยู่แล้วพวกเราไม่เห็นได้ยังไงอีกนะงงนะตอนนั้นก็เปิดเผยอยู่แล้วนี่ทำไมพ่อกับแม่เราไม่รู้ว่าทำไมคนนั้นไม่รู้ทำไมคนนั้นศึกษาทำไมไม่รู้ว่าอ้าวนิสัยวาสนาบารมีของคนไม่เหมือนกันแสดงว่ามันมีเส้นทางมาละเอียดจนคนเสื้อไม่เข้าใจว่างั้นเถอะมันมีเส้นทางนะท่านถึงตัดไว้ไงเรื่องอดีตชาติที่ผ่านมาของท่านมีเส้นทาง ค่ะ มันไม่ได้ว่าแต่งตั้งเอาเอง ค่ะ ไม่ได้บอกว่าคนอื่นแต่งตั้งให้เป็นนะเมื่อถึงคราวเป็นก็เป็นเพราะบารมีที่บำเพ็ญมา ค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะใครแต่งตั้งไม่ได้เป็นเพราะใครยกย่องสรรเสริญเป็นเพราะเป็น
เป็นเพราะเราสร้างเหตุมาบริบูรณ์แล้วนะพระพุทธเจ้าก็เป็นเพราะความเพียรของพระองค์เห็นไหมพวกเราก็จะเป็นเพราะความเพียรของตัวของพวกท่านเองเนี่ยแต่เราจะไปหลงลู่ก็พอแล้วให้เรารู้จักตัวเองเราจะไปหลงลู่วิ่งไปเข้าลู่คนนั้นวิ่งไปเข้าลู่คนนี้นะเราต้องรู้จักลู่ตัวเองคือกลับมาเรียนรู้ตัวเองรู้จักตัวเองนะแล้วก็จะค่อยกระเทาะสิ่งที่มันขังเราไว้ทิฏฐิความเห็นอัตตามานะความหลงอวิชชานะเมื่อเราได้ยินได้ฟังมันก็จะค่อยๆกระจ่างออกเรื่อยๆค่อยๆกระเทาะความหลงออกไปเรื่อยๆนะเป็นเรื่องราวที่น่าศึกษามากเรื่องราวของพระมโหสถนะสำหรับคนที่ดำเนินทางในชีวิตนะยังเดินทางในชีวิตยังต่อสู้ยังดิ้นรนอยู่นะต่อสู้แข่งขันต่อสู้เอาชีวิตในโลกเนี่ยเจอคนหลากหลายนะจะให้อภัยเขาได้ไหมดูหัวใจของพระโพธิสัตว์ท่านให้อภัยได้เราให้อภัยได้ไหมอย่างเงี้ยเรียนรู้เอาท่านเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะเวลาที่เข้าตาจนเป็นยังไงเวลาที่จนตอกเป็นยังไงนะท่านเอาตัวรอดมาได้ยังไงทำอย่างเดียวเลยนะคุณธรรมอย่างเดียวเลยที่ท่านยึดถือพึ่งพาเอานะพระเจ้านี่เอาธรรมเป็นใหญ่นะท่านไม่ได้เอาความตัวรอดความเอาตัวรอดสรรพสัตว์ทำได้ด้วยกันแต่พระเจ้านี่เอาธรรมเป็นใหญ่เอาความเป็นธรรมนะที่ตอนแรกที่ท่านอาจารย์เล่าระหว่างปัญญากับสิริเนี่ยนะคะพราหมณ์พระราชาถามพระโมโหสถกับพราหมณ์ทั้งสี่พราหมณ์มันก็บอกสิริไงมียศมีอำนาจอย่างเงี้ยนะทางพระโมโหสถก็บอกปัญญายังไงก็ปัญญาอย่างเงี้ยนะแต่เราพูดเนี่ยพูดหยาบๆไปเนาะแต่ท่านพูดละเอียดใช่มีความกระจ่างในธรรมอ่ะท่านพูดให้เห็นให้เข้าใจให้เห็นได้อย่างเงี้ยนะมียศนะมีทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาก็ไม่เป็นที่ยอมรับหรอกนะมียศแต่โง่อย่างเงี้ยนะท่านก็พวกท่านก็คิดแต่อยากจะได้ยศอะไรพวกเนี้ยก็จะชี้ให้เราเห็นนะสุดท้ายก็เลยโยนไปให้พระราชานะที่พวกเราอยู่ใต้อำนาจก็เพราะว่าพระราชาเนี่ยมียศอย่างนั้นมียศมีอำนาจมีสิริอย่างนั้นถ้าจะพูดไปจะให้พูดไปยังไงต่อใช่ไหมท่านก็บอกว่าพระราชาไม่ได้มีแค่ยศอย่างเดียวพระราชาก็ต้องมีปัญญาด้วยนะพราหมณ์ก็เลยเงียบกันหมดเลย ถ้าพระราชาไม่มีปัญญาจะดูแลกันยังไงนะคนก็เลยเงียบกันหมดเลยถ้าเทียบกับเหมือนเราไม่ใช่พระราชาไม่ใช่ชนชั้นปกครองเนี่ยทั้งจริงๆมันก็ต้องมีถึงเราจะมีทรัพย์เอาเรียกว่าทรัพย์ก็แล้วกันทรัพย์กับปัญญาถ้าเรามีทรัพย์มากคนก็ยกย่องเราอยู่ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่มีปัญญาก็รักษาไม่ได้ใช่ตรงนี้แหละค่ะเพราะนั้นน่ะแต่ว่าชนชั้นปกครองที่เป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแสวงหาอำนาจก่อนขอให้มีอำนาจมาก่อนแล้วก็อย่างอื่นค่อยว่ากันเราก็จะเห็นว่าผู้นำเราบางคนก็อาจจะปัญญาไม่เท่ากันในคณะต่างๆนะอันนี้ก็มันก็พูดจริงนะในตั้งแต่อดีตเนี่ยโยมที่โยมฟังเหมือนว่าเขากำลังสอนธรรมะเราอยู่มันคือดินไม่ใช่ว่ามันคือแป้งนะมันคือดินว่ะ มันคือแป้งว่ะ นะ มันคือแป้งถูกแล้ว ถูกต้องนะมันเป็นธรรมะขั้นละเอียดนะ
เราไม่เข้าใจหรอก ดินอย่างเงี้ยนะร่างกายเราเป็นดินงงอะสิเป็นดินได้ยังไง มันก็เป็นร่างกายอยู่นี่ไงมันคือแป้ง มันคือแป้งที่มีราคานะนะ มันคือแป้งกับมันคือดินนี่ท่านอาจารย์กำลังจะบอกอะไรโยมกันครับ ก็แล้วแต่มุมมอง คิดเอา ใช่แล้วแต่มุมมองคือมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของพวกเราไงนะเราจะไปเทียงอะไรนะบัณฑิต100 คนแพ้คนพาลคนเดียวนะมุมมองของคน อันนี้คือการบ้านไปคิดเอาเอง ใช่มันจะเป็นแป้งหรือมันจะเป็นดิน ใครอยากจะถามอะไรท่านอาจารย์ไหมคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับทริปนี้ ไม่มีอยากให้ท่านอาจารย์ให้ข้อคิดพวกเราในใกล้ปีใหม่เนี่ยนะคะ ปีใหม่หลายๆคนก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมานานมาก เหนื่อยมามากต่อสู้ชีวิตมายากอย่างยากลำบากนะสิ่งที่ทำให้พวกเราผ่านมาได้นั้นก็คือความอดทน เพราะฉะนั้นก้าวสู่ปีใหม่นี้ เราก็จำเป็นจะต้องอดทนต่อไป แล้วเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะเราอาศัยความดีที่เราสั่งสมมาใช่ไหมแล้วก็รักษาความดีที่เราทำมาในตลอดปีนั้นไว้ต่อนะเปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็มนะแล้วก็อดทนต่อสู้แก้ไขปัญหาไปนะอดทนนะแล้วก็รักษาความดีที่ทำมาแล้วนะไม่ให้เสื่อมไปไม่ให้ถอยหลังไปสาธุค่ะให้คำถามทางบ้านมันก็ได้มีตอนนี้มีอะไรไหมปางมีอะไรไหมดีนะคะอาจารย์เขาไม่เคยสงสัยไม่เคยอะไรคุณครูถามว่าเข้าใจไหม ยิ้มคุณครูถามว่าเข้าใจไหม ยิ้มโอเคขอให้เจริญในธรรมเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ